สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำเอาตัวนาฬิกาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Nove อีกเรือนหนึ่งมาให้ดูกันนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยรีวิวนาฬิกาแบรนด์ Nove ไปแล้วเรือนหนึ่งซึ่งเป็นนาฬิกาตระกูล Diver Watch นะครับหรือว่านาฬิกาดำน้ำนั่นเองนะฮะแต่เรือนนี้จะเป็นอีกคอลเลคชันหนึ่งที่ชื่อว่า Craftsman นะครับซึ่งเป็นคอลเลคชันที่มีความพิเศษมากๆเพราะว่าใช้วัสดุประเภทไม้จริงมาทำตัวนาฬิกาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแวะไปที่ตัวกล่องนาฬิกานิดนึงคือกล่องนาฬิกาของแบรนด์ Nove เนี่ยเขาจะให้มาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะฮะข้างในมันก็มีโฟมเป็นชั้นๆปิดซิปเก็บพกพาอะไรแบบนี้ได้สะดวกสบายมากๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นกล่องนาฬิกาที่ดีมากๆเลยนะครับใช้งานได้จริงสุดๆเลยคือแบรนด์ Nove เนี่ยผมว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ดีไซน์นาฬิกาออกมาแต่เรือนนะมีเอกลักษณ์แล้วก็เฉพาะทางสุดๆเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นคอลเลคชัน Craftsman ตัวนี้เป็นต้นเนี่ยผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมค่อนข้างจะแปลกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์กับตัว material หลายๆอย่างที่เขาเอามาใช้มากๆเลยนะครับเริ่มจากตัวหน้าปัดกันก่อนเลยนะฮะคือตัวหน้าปัดของทาง Nove เนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบดำด้านแบบนี้นะฮะแล้วก็มีตัวหมุดรอบๆก็จะไม่มีตัวเลขอะไรมาให้เลยนะครับเป็นหมุดสไตล์วินเทจแบบนี้เลยแล้วก็ตัวเข็มเนี่ยจะมีเข็มชั่วโมงเข็มนาทีมาให้อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้มีเข็มวินาทีซึ่งก็จะมีรูมแค่บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเท่านั้นนะครับเวลาเข้าที่มืดเนี่ยมันก็จะเรืองแสงแค่2เข็มนี้ดังนั้นมันก็ไม่สามารถจะมองเวลาได้ชัดเจนเท่าไหร่ในที่มืดนะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยเขาให้มาเป็นซัฟไฟร์คริสตัลด้วยนะครับเท่าที่ลองหมุนไปหมุนมาดูนะมันไม่ได้มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนอะไรมาเท่าไหร่ยิ่งหน้าปัดมันเป็นสีดำที่มันออกเทาๆนิดนึงด้วยซ้ำนะครับมันก็ยิ่งดูติดฝ้ามากขึ้นด้วยโดยที่ตัวนี้มันจะทำงานอยู่บนระบบควอร์ตนะครับแต่ว่าเขาทำการตัดเข็มวินาทีออกไปทำให้การใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะดูเนียนเป็นนาฬิกาออโต้ได้ประมาณนึงคือเราจะเห็นว่าตรงขอบเบเซลเนี่ยมันเป็นไม้แท้เลยนะครับซึ่งมันเป็นไม้อีบอนนี่วูดโดยที่ปกติแล้วไม้อีบอนนี่วูดเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่เราเห็นตามเครื่องใช้ราคาแพงที่มันจะเป็นไม้สีน้ำตาลเข้มปนดำนะครับแล้วก็มีลาย texture สวยงามมากๆเลยตัวไม้เนี่ยวัสดุก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ texture เนี่ยเรียบมากๆเลยคือบางทีผมก็เคยจับนาฬิกาที่เขาใช้ไม้มาเป็นส่วนประกอบนะฮะผมจะรู้สึกว่ามันมีความสักๆมือนิดนึงมันไม่ได้คมมากขนาดนี้แต่ตัวนี้การผลิตผมว่าเขาสุดยอดมากๆเลยรอบๆก็จะมีหมุดมาให้ด้วยเป็นดีเทลอย่างนึงที่ทำให้ขอบมันดูไม่เพลนเกินไปไม่เรียบเกินนะครับคือถ้าเกิดเราหมุนไปรอบๆนะเราก็จะเห็น material เพิ่มเติมเช่นตัวไม้ที่มันอยู่ตรงนี้คือโครงของนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็น ebony wood ทั้งบล็อกเลยนะฮะมันจะไม่ใช่แค่เบเซลไม้บางๆมาแปะนะฮะถ้าเรามองจากข้างๆเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นโครงใหญ่ๆแบบนี้เลยและเขาก็จะมีดีไซน์พวก stainless steel เป็นโครงรอบๆเนี่ยมาเกาะอยู่นะครับซึ่งมันเป็นดีไซน์นาฬิกาที่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะครับผมไม่ค่อยได้เห็นการดีไซน์แบบนี้ในเรือนไหนเลยแน่นอนว่าการดีไซน์แบบนี้มันก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวนาฬิกานะฮะมันก็เหมือนเป็นการปกป้องเลเยอร์ไม้ไปในตัวนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมจะต้องพูดถึงมากที่สุดเลยของเรือนนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามีใครสังเกตไหมนะฮะแต่ผมอยากให้ลองนึกดูว่าเรือนนี้มันมีอะไรบางอย่างขาดหายไปซึ่งสิ่งที่มันหายไปของเรือนนี้นะครับก็คือตัวคราวนั่นเองมันไม่มีคราวที่อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาเลยนะฮะโดยที่ความเจ๋งที่สุดของเรือนนี้นะครับคือการซ่อนคราวเอาไว้ด้านหลังแบบนี้คือเรือนนี้มันจะเป็นระบบคราวแบบพิเศษมากๆเลยนะฮะซึ่งมันเป็นระบบที่ผมไม่เคยเห็นในเรือนไหนมาก่อนเลยนะจริงๆมันอาจจะมีบางคนใช้ระบบแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่เคยเจอเลยมาเห็นในเรือนนี้เรือนแรกเลยนะฮะเวลาเราจะใช้งานนะครับเราต้องปลดล็อกไอ้สกรูดาวน์นี่ก่อนก็คือต้องหมุนในตัวนี้ไปในทางที่มันบอกว่า Open นะครับพอหมุนไปจนสุดแล้วเนี่ยมันก็จะติดล็อกแบบนี้นะครับหมุนต่อไม่ได้ละหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะฮะก็คือกดลงไปแบบนี้ปุ๊บคือมันจะกลายเป็นปุ่มที่เราสามารถกดลงไปได้ละซึ่งการกดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นการปรับเวลาทางด้านหน้านี้นะฮะยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะกดให้ดู1ครั้งนะครับปุ๊บมันก็จะขยับ1ช่องแบบนี้กดอีก1ครั้งนะฮะมันก็จะขยับอีก1ช่องแบบนี้นี่คือระบบการตั้งเวลาของเรือนนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แนวมากๆแล้วก็แปลกสุดๆเลยนะฮะเราสามารถกดด้านหลังเนี่ยกดค้างมันก็จะวิ่งแบบนี้เลยมันก็จะกวาดเวลาไปเรื่อยๆซึ่งถ้าถามว่าระบบนี้มันเท่ไหมเท่มากนะฮะเท่จนไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วแต่มันจะมีความลำบากอย่างหนึ่งตรงที่เวลาเราตั้งเวลาปั๊บเนี่ยแล้วมันเลยช่วงเวลาที่เราอยากจะตั้งไปแล้วมันไม่สามารถหมุนย้อนกลับมาได้นะฮะคือมันต้องวนอีกรอบนึง12ชั่วโมงใหม่เลยถึงจะกลับมาจุดเดิมที่เราตั้งได้ซึ่งก็เป็นอะไรที่อาจจะลำบากนิดนึงในการตั้งค่าครั้งแรกนะครับแต่สุดท้ายเวลาเราตั้งเวลาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็คงไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอีกพอเราตั้งเวลาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็หมุนกลับเข้าไปแบบนี้ฮะหมุนไปทางล็อกมันก็จะล็อกอย่างแน่นหนาเลยซึ่งแน่นอนว่าไอ้ระบบแบบนี้มันก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยไม่มีตัวคราวยื่นออกมาเกะกะนะครับคือผมเข้าใจว่าเรือนนี้เขาตั้งใจทำระบบแบบนี้มาก็เพื่อที่ลดขนาดของนาฬิกาให้มันไม่ใหญ่มากจนเกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่มีความโอเวอร์ไซส์แบบสุดๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองวัดดูนะฮะไซส์ของนาฬิกาเรือนนี้มันได้ประมาณ50มิลเลยนะฮะส่วนความหนาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ13มิลความหนาเนี่ยไม่ได้หนาอะไรเวอร์มากแต่ความกว้างของนาฬิกาเนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับแทบจะเทียบเท่ากับนาฬิกาพวกดีเซลเลยการที่มันไม่มีคราวเนี่ยมันก็พอช่วยทำให้ภาพรวมดูไม่ใหญ่มากจนเกินไปคือนึกภาพไม่ออกเลยนะถ้าเกิดมันมีคราวใหญ่ๆโผล่มาอีกปั๊บเนี่ยมันจะยิ่งทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูใหญ่เถอะทะเกินไปนะฮะโดยที่ผมก็สารภาพเลยว่าตอนที่ผมซื้อเรือนนี้มานะคือผมไม่ได้ดูสเปคชีทเลยว่าไซส์เรือนนี้มันไซส์เท่าไหร่คือเวลาเราดูจากรูปที่นายแบบเขาใส่พวกฝรั่งเขาก็จะข้อมือใหญ่
ญ่ๆหน่อยใช่ไหมครับพอเขาใส่เรือนนี้เราก็ดูว่าดูเท่ดีนะฝรั่งเขาใส่แล้วดูขึ้นข้อดีเราก็คิดว่ามันจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเต็มที่ก็42มิลอะไรแบบนี้พอได้เรือนนี้มาปั๊บเปิดกล่องมานี่แอบสะเทือนเล็กน้อยนะฮะเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆแน่นอนว่ามันก็จะเป็นปัญหาแค่คนข้อมือเล็กแบบผมแหละแต่ถ้าเกิดคนที่ข้อมือใหญ่ๆหน่อยนะครับผมว่าเรือนนี้ใส่ได้สบายๆเลยส่วนตัวสายที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายหนังแท้ที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับก็คือเวลาจะใช้งานเนี่ยเราก็ร้อยสายเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ปักรูเข้าไปตามรูที่เราอยากจะใช้งานเลยถือว่าล็อกได้แน่นหนาดีนะตอนแรกคิดว่าไม่ได้จะแน่นหนาขนาดนั้นแต่พอใช้งานจริงก็ไม่หลุดเลยคือมูดแอนด์โทนรวมๆของนาฬิกาเนี่ยผมว่ามันให้กลิ่นอายของความเป็นนาฬิกายุโรปโดยเฉพาะแถบสแกนดิเนเวียแถบที่มันแบบอบอุ่นคือเวลาเรามองนาฬิกาเรือนนี้ภาพของพวกป่าเขียวๆนะฮะริมทะเลสาบไม้สีน้ำตาลเข้มๆมันจะลอยมาเลยคือบ้านทางยุโรปทางสวิตเซอร์แลนด์อะไรแบบนั้นดูมีความพูดดีอยู่สูงไม่ค่อยไปทางแฟชั่นวอทหรือไปทางกระแสหลักเท่าไหร่นะครับผมลองขึ้นข้อมือให้ดูเลยสายที่เขาให้มานะฮะจริงๆไม่มีรูสุดท้ายนะครับรูสุดท้ายผมเจาะเพิ่มเองคนที่ข้อมือประมาณผมเนี่ยก็ต้องทำใจเจาะสายกันนิดนึงนาฬิกาขนาด50มิลนะฮะอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วของผมออกมาเป็นประมาณแบบนี้คือก็ต้องบอกว่าใหญ่มากนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงไม่ได้เหมาะกับข้อมือผมเท่าไหร่คนที่จะใส่เรือนนี้ได้แบบพอดีกับเต็มข้อนะครับผมว่าข้อมือต้องประมาณ 6.5 นิ้วถึง7นิ้วเป็นต้นไปมันถึงจะพอดีถึงจะแน่นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะดูใหญ่เทอะทะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดผมไม่มองเรื่องไซส์นะเอาแค่ฟีลลิ่งการสวมใส่ผมจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความโซลิดมากๆจากน้ำหนักที่มันถ่วงข้อมือนะครับส่วนมูดแอนโทนเนี่ยผมว่ามันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูดีแล้วก็ดูไม่ซ้ำเลยนะฮะคือบางทีนาฬิกาที่หน้าตามันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านถ้าเกิดเขาใช้วัสดุแมททีเรียลไม่ดีมันจะดูเป็นนาฬิกาถูกๆที่หาซื้อได้ทั่วไปนาฬิกาแปลกๆแต่ตัวนี้มันสัมผัสได้เลยถึงความเนี๊ยบหรือว่าคุณภาพของวัสดุตัวเรือนนี้นะครับว่ามันดีมากๆเลยเสียดายมากเลยนะที่ผมข้อมือเล็กเพราะถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่นะฮะมาใส่เรือนนี้ให้ดูปั๊บเนี่ยมันจะดูขึ้นข้อสวยงามดูแน่นดูเต็มมากๆเลยซึ่งจริงๆสไตล์ของนาฬิกาเรือนนี้ผมก็ไม่รู้จะนิยามยังไงนะครับเพราะว่าด้วยขนาดไซซิ่งที่มันใหญ่แบบนี้นะครับมันก็จะให้ฟีลลิ่งความสปอร์ตอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นวัสดุไม้มันก็จะดึงความสปอร์ตลงมานิดนึงนะฮะทำให้มันไม่สปอร์ตจัดเกินไปมีความพูดดีเล็กๆกลิ่นอายยุโรปหน่อยๆอะไรแบบนี้เรียกได้ว่ามาทุกแนวเลยเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนข้อมือใหญ่นะฮะซึ่งเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าในไทยยังไม่มีขายนะครับใครที่อยากได้ก็ต้องสั่งมาจากทางเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนผมซึ่งราคาของเรือนนี้อยู่ที่535เหรียญนะครับอย่างบางช่วงเนี่ยก็จะมีลด 30% และพอเอาเข้าประเทศไทยบวกภาษีนำเข้าอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสามารถซื้อเรือนนี้ได้ในราคาประมาณ 14,000 บาทเท่านั้นนะฮะแถวๆนั้นเลยแต่ก็แน่นอนว่ามันเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่ตลาดหลักนะฮะไม่ใช่กระแสหลักดังนั้นคนที่จะซื้อเรือนนี้ก็อาจจะต้องใช้ความชอบส่วนตัวจริงๆนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบความแปลกแหวกแนวไม่อยากจะซ้ำกับคนอื่นผมว่าเรือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ใช้ได้เลยแล้วก็น่าซื้อพอสมควรนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนี้ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ